สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังวันนี้เรามาคุยกันต่อในเรื่องตัวเลขเบอร์มือถือนะครับหรือว่าตัวเลขติดไว้ตามโต๊ะติดไว้ตามตัวก็ได้นะครับเพราะว่าเลขที่เราคุยกันตัวนี้มันเป็นตัวเลขเป็นพลังตัวเลขนะครับในแต่ละตัววันนี้เราจะมาคุยกันต่อนะครับในตอนที่4นะครับเป็นเลขการเงินเหมือนกันนะครับแต่เป็นการเงินที่ต้องใช้อำนาจบารมีสูงนะครับหรือว่าต้องคุมคนจำนวนมากจะดีเลยนะครับเลขนี้วันนี้เราขอเสนอตัวเลขการเงินก้อนใหญ่เลยนะครับและอำนาจบารมีเลขนั้นก็คือ8789นะครับโอเคเห็นไหมฮะทำไมผมจึงให้เป็นชุดใหญ่เป็น8789นะครับเรามาตีความหมายเจาะลึกเข้าไปอีกนะฮะเจาะลึกไปทีละตัวเลยนะครับเลข8ตัวนี้ฮะเลข8เนี่ยเป็นดาวราหูนะครับเลข8เป็นดาวราหูพลังของเขาเนี่ยคือพลังความรุ่มหลงมัวเมาอันนี้คือพลังของเลข8นะครับเป็นคนพูดน้อยขี้อายชอบปลีกตัวอยู่ตามลำพังไม่คบค้าสมาคมใครง่ายๆนะครับตอนเป็นเด็กเนี่ยสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงป่วยบ่อยโตขึ้นร่างกายอาจจะแข็งแรงอายุยืนนะฮะเป็นคนที่มีอารมณ์แบบลึกซึ้งนิดนึงไม่ค่อยมีอารมณ์ขันนะครับถือว่าเป็นคนเข้มแล้วก็ชอบความคิดของคนอื่นมาลบล้างความคิดของตัวเองนะครับนี่คือพลังของเลข8นะครับถ้าพูดง่ายๆก็ถือว่าเป็นเลขแห่งความเป็นส่วนตัวก็ถือว่าได้นะครับแต่ผมจะให้พลังเลข8ตัวนี้แนวโน้มของพลังของเขาเนี่ยจะเป็นความลุ่มหลงมัวเมานะครับเลขลุ่มหลงนะครับพลังแต่ละตัวก่อนนะครับต่อมาเลข7เนี่ยเป็นดาวเสาร์นะครับเป็นพลังแห่งทุกโศกอันนี้คือพลังของตัวนะครับยังไม่จับกลุ่มเลข7เนี่ยเป็นคนที่ถ้าใครมีเลข7ในเบอร์มือถือนะครับจะเป็นคนที่แบบรักอิสระนะครับมีความคิดของตัวเองอย่างชัดเจนไม่ชอบตามใครนะครับเป็นคนรักงานศิลปะนักเขียนนักวาดนักกวีมีความพิเศษในการแก้ไขปัญหาแล้วก็มีใจบุญสุนทานด้วยถือว่าเป็นเลขความคิดนะครับความคิดผมให้เลข7เป็นเลขความคิดเลข8เป็นเลขลุ่มหลงและเลข9เนี่ยเป็นดาวเกตนะครับพลังแห่งความลึกลับเลข9ในเบอร์มือถือเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนจะหยิ่งยโสนะครับแต่ลึกๆเนี่ยเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองมากๆเป็นคนที่มีความตั้งใจจริงมักจะตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์ชั่ววูบและต้องมานั่งเสียใจทีหลังเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันอารมณ์ร้อนนะครับโกรธง่ายหายเร็วทำคนไม่ค่อยขึ้นปิดทองหลังพระเสมอมักจะพบกับความตรงกันข้ามนะฮะกับความเป็นจริงเล่าความหลอกลวงอันนี้คือพลังของเขานะครับเลข9เนี่ยผมจะให้เป็นพลังแห่งความเชื่อมั่นตั้งใจนะครับเป็นพลังลึกลับอีกตัวเลขหนึ่งนะครับนี่คือเลข9ตัวเดียวนะครับเป็นความผมจะให้ตัวนี้พลังเลข9เนี่ยเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเชื่อมั่นแล้วทำไม8789มันจะเป็นเลขการเงินได้ยังไงนะครับเราก็มาตีความหมาย
เลข78ก่อนนะครับพอ8มาคู่กับ7ลุ่มหลงบวกกับความคิดมันจะเป็นเลขการเงินได้อย่างไรนะครับพลังของเขาค่อนข้างรุนแรงมากนะฮะเลข87เนี่ยพอมาคู่กันแล้วนะฮะตัวนี้8กับ7เนี่ย8เป็นเลขลุ่มหลง7เป็นความคิดลุ่มหลงแต่เลข8เนี่ยเป็นเลขเงินนะฮะ Infinity ลุ่มหลงตัวนี้มีทั้งดีทั้งเสียนะครับดีถ้าดีก็คือลุ่มหลงในทางที่ดีแต่ถ้าเสียก็ไปทางที่เสียเลยอยู่ที่เขาว่าเขาจะคู่กับใครนะฮะเพราะตัวเนี้ยเป็นเลข8เป็นเลขการเงินแต่จะลุ่มหลงในด้านดีด้านเสียต้องอยู่ที่คู่ของเขานะฮะและพอ8กับ7มาคู่กันนะครับลุ่มหลงความคิดตัวนี้8เป็นเรื่องการเงินความคิดถึงเรื่องเงินนี่ฮะเห็นไหมครับพอคิดถึงเรื่องเงิน7กับ8คู่กันกลายเป็นคนใครมีเบอร์87กับ78เนี่ยในเบอร์มือถือเนี่ยจะเป็นคนที่ใจกว้างชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับกล้าได้กล้าเสียมีเพื่อนฝูงเยอะแล้วก็เพื่อนฝูงเนี่ยมักจะเรียกอาเฮียเลยนะฮะเพราะว่าเป็นคนที่หาเงินเก่งรู้จักอะไรโลกเร็วมีพรรคพวกเยอะนะครับมีอิทธิพลดีมีคนคอยช่วยเหลือเป็นคนชอบคิดการใหญ่นะครับและได้เงินมาเป็นก้อนนี่จุดเด่นของเขาเลยเลข87ใครมีเบอร์มือถือเนี่ยจะได้เงินมาเป็นก้อนเลยนะครับก้อนใหญ่ๆแล้วมักจะมีโชคฟุกๆด้วยนะในเรื่องการเสี่ยงและ87เนี่ยจะใช้กับธุรกิจอะไร87เนี่ยควรใช้เกี่ยวกับหวยหุ้นการพนันหรือว่าเข้าสังคมที่ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่จะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งด้วยนะครับเพราะว่ากล้าได้กล้าเสียต้องระวังเรื่องความรักและครอบครัวเนี่ยฮะอาจจะมากรักไม่สนใจความรู้สึกของครอบครัวก็เป็นได้นะครับต้องมีเลขคุมสติให้ดีๆนะครับเพื่อจะไม่ให้หลุดจากวงโคจรครอบครัวนะครับอาชีพที่เหมาะสมนะครับสามารถใช้ในเกี่ยวกับงานอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านนะครับที่ดินรถงานเกี่ยวกับด้านมืดหวยหุ้นนักการเมืองได้เห็นไหมครับพอ7กับ8ความคิดเรื่องเงินเป็นคนที่หาเงินเก่งแต่ทำไมพอพูดไปพูดมาทำไมมีข้อดีหรือข้อเสียนะครับพอดีเรื่องอะไรนะฮะดีเรื่องการเงินเลยเงินก้อนใหญ่แล้วก็ใจกล้าตัดสินใจนี่มีทั้งการเงินในการทั้งตัดสินใจนะครับแต่พอข้อเสียของเขาคือเรื่องคนรักและครอบครัวนี่ฮะคนรักครอบครัวคือต้องดูดีๆนะครับต้องมีคู่ต่อดีๆนะฮะผลมันจะมีทั้งดีทั้งเสียนะครับเพราะตัวเลขตัวเนี้ยเป็นเลขค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าวางถูกตำแหน่งและมีคู่ต่อที่ถูกต้องจะส่งผลในด้านบวกมากกว่าลบนะครับต่อมาทำไมกลายเป็นชุด8789คือเลข87เนี่ยทนกันปุ๊บแล้วจะมาเชื่อมต่ออีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเลข3ตัวเนี่ยเลข7เนี่ยจะคู่กับตัวอื่นได้ยากมากนะฮะเพราะเป็นเลขความคิด7เนี่ยจะคู่ได้แค่2ตัวเท่านั้นนะครับคือ78กับ79แต่เราคุยถึงเรื่องการเงินทำไมถึงเลขตัวนี้ผมบอกว่าเป็นเลขการเงินก้อนใหญ่ถ้าจะเป็นเลขการเงิน87ต้องลงที่8นะครับ878เงินคิดถึงเรื่องเงินเลยนะฮะและการเงินเนี่ยเหมือนมีเงิน2ก้อนคูณ2เลยควบหน้าควบหลังนะครับเงินหาบความคิดหาบเงินพอ
ตัวนี้ทำงานให้ถูกต้องเอามาใช้กับงานที่ถูกต้องแล้วเนี่ยควรจะมีตัวเชื่อมที่ดีคือที่ผมกล่าวไว้เบื้องต้นแล้วใช่ไหมฮะคือตัวเนี้ยคู่78เนี่ยควรทำงานเกี่ยวกับหวยหุ้นการพนันอสังหาริมทรัพย์ค้าบ้านที่ดินโรงงานด้านงานกลางคืนนักการเมืองนะฮะเห็นไหมครับอาชีพต่างๆเนี่ยจะเป็นอาชีพที่มีลูกน้องจำนวนมากถ้าตัวเชื่อมผิดตัวนั้นเนี่ยจะทำให้กลายจากบวกกลายเป็นลบทันทีนะครับและเราจะเอาตัวไหนมาเชื่อมกับ8ก็ต้องเป็น9นะครับ9คือความเชื่อมั่น9มาคุมตัว8เพราะว่าอะไรนะครับ8กับ9มาบวกกันพอมารวมกันปุ๊บนะครับ8กับ9เนี่ยจะส่งผลให้คนนั้นเนี่ยมีอำนาจบารมีใจกว้างสั่งลูกน้องหรือว่าคุมคนได้ดีนะครับมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลางสังหรณ์แม่นยำนี่ฮะข้อดีของเขาเลยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะฮะนั้นลางสังหรณ์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำและดวงแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ฮะคู่นี้นะครับ8กับ9แคล้วคลาดเราจะคุยกันแบบเจาะลึกนะฮะเพราะว่าของผมเนี่ยจะให้ความรู้ที่มากกว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าคนอื่นจะจับแค่คู่นะฮะแต่ของผมเนี่ยเป็นเลขชุดเลยทำไมถึง9มาคุม8ถึงจะเป็นเลขเงินชุดใหญ่นะครับเงินชุดใหญ่คุมคนการพนันเยอะแต่ถ้าคุณคุมลูกน้องเยอะมีอำนาจบารมีคอยสั่งการแต่คุณไม่มี9มาต่อ9ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองลางสังหรณ์แม่นแคล้วคลาดองค์ประกอบจะไม่ครบทันทีนะครับชุด8789เนี่ยสมบูรณ์มากการเงินมาและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมีเลข9คอยคุ้มครองคนที่ใช้และมีลางสังหรณ์แม่นเผื่อจะมีดวงที่จะได้โชคได้ลาภมี9มาช่วยเพื่อให้ได้เงินอีกนะครับและช่วยในเรื่องความปลอดภัยอีกเรียกแคล้วคลาดนะฮะนี่ฮะพอชุดใหญ่ตัวเนี้ยมารวมกันเนี่ยถือว่าเป็นเลขการเงินก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะครับแต่ต้องวางอยู่ตำแหน่ง3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าก็ได้นะครับตัวนี้นะครับตัวก็ได้ชุดนี้ก็ได้นะฮะแต่เลขสุดท้ายควรเลขสตินี่ตัวนี้นะฮะเลขสติปัญญาต้องบอกสติปัญญาคู่นี้ต้องเป็นเลขสติปัญญานะครับถึงจะสมบูรณ์ทำไมถึงผมถึงก็ต้องให้เลขคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นเลขสติปัญญาเพราะเลขชุดนี้เป็นเลขชุดใหญ่ทั้งลุ่มหลงนะฮะลุ่มหลงทั้งคิดเยอะคิดเรื่องเงินมีอำนาจบารมีแต่ถ้าคนเราทำมาหากินมีอำนาจอยู่ในมือแต่ไม่มีสติหรือว่าขาดสติปัญญาคอยควบคุมการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเนี่ยคนนั้นอาจจะเตลิดหรือว่าไปในทิศทางที่เสียได้นะฮะเนี่ยจากดีกลายเป็นร้ายควรมีเลขสติปิดท้ายถึงจะดีนะครับแล้วก็ผมขอย้ำคำเดิมนะฮะตัวเลขเป็นแค่สะพานให้เราไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นแต่การลงมือทำการกระทำของเรานี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับวันนี้เราก็ได้ความรู้เลขชุดใหญ่ไปแล้วนะครับเลขการเงินก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่รับชมรับฟังกันมาก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเพราะว่าเลขต่อไปเนี่ยจะเป็นเลขการเงินอีกนะฮะ
การเงินเราคุยถึง2ชุดแล้วถ้าท่านใดไม่ทราบก็เข้าดูเอพิโซด1นะฮะอันนี้จะเป็นการเงินแบบมาตรฐานอันนี้จะเป็นการเงินแบบคุณลูกน้องต่อมาจะเป็นเลขการเงินแบบไหนขอให้ทุกท่านให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ทางเราเลขพารวยนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับ